ความเดิมตอนที่แล้วคือวิชัยนายบ้านหนุ่มกับเชษฐ์ทันและเด่นสามหนุ่มพรานมือดีได้ติดตามรอยของเสือสมิงเข้าไปในป่าเจอกับกลอยหญิงสาวแสนสวยแต่แท้จริงแล้วกลอยก็คือเสือสมิงนั่นเองซึ่งกว่าจะรู้ก็แทบจะแลกด้วยชีวิตของวิชัยนายบ้านหนุ่มและตอนนี้ทั้งสามเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งอยู่ในกรดใต้ต้นไม้ใหญ่นั่นซึ่งทั้งสี่หนุ่มตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าพระธุดงค์ที่พวกเขาเจอนั้นเป็นของจริงหรือสมิงจำแรงสวัสดีครับชาวไทยสารแน่ทุกท่านวันนี้เรามาฟังเรื่องของเสือสมิงที่มีจริงๆในอดีตให้กำลังใจช่องไทยสารแน่ฝากกดติดตามช่องไทยสารแน่ด้วยนะครับพร้อมกันแล้วมาฟังต่อกันเลยครับทั้งสี่หนุ่มถือปืนในการเตรียมพร้อมจ้องมองไปยังพระภิกษุหนุ่มที่นั่งหลับตานิ่งอยู่ในกรดนั้นเอาไงดีวิชัยถามเพื่อนพรานทั้งสามเจตจ้องมองไปยังพระภิกษุหนุ่มนั้นแล้วก็เดินนำทั้งสามคนเข้าไปนั่งอยู่ข้างหน้ากรดพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่านมัสการพระคุณเจ้าพร้อมกับยกมือขึ้นวางอกพระธุดงค์หนุ่มลืมตาขึ้นเจริญพรพระธุดงค์หนุ่มเอ่ยขึ้นอย่างสำรวมแต่แล้วทั้งสี่คนก็ได้กลิ่นสาบสางอย่างรุนแรงลอยมากระทบจมูกจนทั้งสี่หนุ่มหยิบปืนขึ้นมาถือไว้เตรียมพร้อมอย่างระมัดระวังสงสัยอะไรในตัวอาตมาหรือพระหนุ่มถามขึ้นทั้งสี่คนมองหน้ากันเพราะจริงๆแล้วตอนนี้พวกเขาได้กลิ่นสาบสางนั้นแรงมากๆคิดว่าอาตมาเป็นผีเป็นสางหรืออย่างไรพระหนุ่มเอ่ยขึ้นอีกทั้งสี่คนอึกอักไม่ได้ตอบอะไรแต่จับปืนกระชับไว้มั่นตาของทั้งสี่คนจ้องมองไปที่ร่างของพระหนุ่มนั้นไม่วางตาเพราะทั้งสี่จินตนาการไปว่าอีกไม่นานพระหนุ่มจะค่อยๆกลายร่างเป็นเสือแล้วก็กระโจนเข้าขย้ำพวกเขาคิดว่าอาตมาเป็นเสือหรือทั้งสี่หนุ่มมองหน้ากันอึกอักตอบไม่ได้แต่มองหน้ากันสิ่งที่พวกท่านตามหาไม่ใช่อาตมาหรอกเมื่อพูดจบท่านก็ยิ้มให้กับทั้งสี่คนน้อยๆนายบ้านและนายพรานทั้งสามมองหน้าท่านรับรู้ได้ว่าแววตาของท่านนั้นมีแววปราณีเป็นอย่างมากทั้งสี่คนรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยขึ้นมาอย่างประหลาดถ้าอย่างนั้นพวกกระผมต้องไปแล้วนะขอรับพวกผมต้องตามเสือสมิง2 ตัวที่มันฆ่าคนในหมู่บ้านของพวกกระผมและฆ่าผู้คนที่ไม่เลือกเพราะถ้าพวกมันยังมีชีวิตอยู่ก็จะทำให้ชาวบ้านป่าละแวกนี้เดือดร้อนเพราะพวกมันเป็นแน่แท้วิชัยพูดขึ้นอย่าเปลืองแรงตามพวกมันเลยโยมเพราะมินานพวกมันจะตามหาพวกโยมเองอีกอย่างตอนนี้ก็ใกล้จะมืดค่ำแล้วถ้าตามไปคิดว่าพวกโยมจะปลอดภัยไหมหรือถ้าพักอยู่ใกล้ๆอาตมาพวกโยมคิดว่าจะปลอดภัยกว่าหรือไม่พระธุดงค์หนุ่มพูดขึ้นด้วยอาการสำรวมทั้ง4คนมองหน้ากันครุ่นคิดก็เป็นอย่างที่พระท่านพูดตอนนี้ใกล้จะมืดค่ำแล้วถ้าตามไปคงหาที่พักนอนที่ปลอดภัยไม่ทันอย่างแน่นอนทั้ง4มองหน้ากันเหมือนจะปรึกษากันด้วยสายตาว่าแน่ใจหรือว่านอนใกล้ๆพระหนุ่มจะปลอดภัยแน่ใจนะว่าพระเป็นคนจริงๆก่อนที่ทุกคนจะทำอะไรพระหนุ่มก็พูดขึ้นว่าอย่าระแวงอาตมาเลยอาตมาไม่คิดร้ายโยมทั้ง4คนหรอกทั้ง4หนุ่มสะดุ้งโหยงมองหน้ากันแล้วก็ก้มลงกราบพระหนุ่มเดินไปหาทำเลเพื่อจัดที่หลับที่นอนไฟกองใหญ่ถูกก่อขึ้นไม่ห่างจากที่พระหนุ่มปักกรดอยู่ทั้ง4หนุ่มใช้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ห่างจากกรดพระออกไปทางขวามือ
เป็นที่พักนอนในคืนนี้ก่อนนอนไม่ดึกมากประมาณ2-3 ทุ่มทุกคนก็มองเห็นพระภิกษุหนุ่มออกมาเดินจงกรมหน้ากรดเดินอยู่นานจนทุกคนเผลอหลับไปทั้ง4 คนตอนแรกตกลงกันว่าจะต้องมีเวรยามเฝ้าเพื่อความปลอดภัยแต่ทุกคนลงความเห็นกันว่าไม่ต้องมีก็ได้แต่ต้องนอนให้ไวนอนให้ไวหมายถึงจะต้องตื่นให้ไวนอนแบบระวังตัวเหมือนลูกป่าทุกคนก็ตกลงกันตามนั้นตกดึกของคืนนั้นเองทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีเสียงหมาหอนกระงมทั่วบริเวณเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาก็มองไปที่กรดของพระก็ยังเห็นพระนั้นเดินจงกรมอยู่ยังไม่ได้นอนเสียงหมาหอนนั้นดังมาอีกฝ้าของป่าเสียงหอนเหมือนจะเป็นหมาป่าไม่ใช่หมาบ้านไม่ไกลจากที่เดินจงกรมของพระหนุ่มซึ่งเป็นที่มาของเสียงหอนโหยหวนของหมาป่านั้นป่าบริเวณนั้นเหมือนสั่นไหวเหมือนมีลมพัดอย่างแรงแต่ตอนนี้ทั้ง4 คนรู้ได้ว่าไม่ได้มีลมแต่อย่างใดทั้ง4 คนหยิบปืนประจำตัวของตนเองขึ้นมาเตรียมพร้อมระวังภัยทันทีแล้วทั้ง4 คนก็ได้ยินเสียงร้องหวีดแหลมโหยหวนยาวนานจนเชษฐ์พูดขึ้นว่าเสียงเปรตขอส่วนบุญเชษฐ์ยังพูดไม่จบดีเลยทุกคนก็เห็นว่าบริเวณปลายทางเดินจงกรมของพระหนุ่มปรากฏมีเงาตะคุ่มสูงใหญ่ยืดขึ้นไปในอากาศจากแสงเดือนแสงดาวทำให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่านั่นมันเปรตแน่ๆเสียงร้องนั้นก็ยังร้องวีดอยู่มิขาดแล้วทุกคนก็เห็นพระภิกษุหนุ่มนั้นยืนสงบนิ่งอยู่ครู่ไม่นานเสียงร้องวีดนั้นก็เงียบไปและไม่นานร่างกายใหญ่โตสูงใหญ่นั้นก็จางหายไปด้วยเหมือนกันทุกคนมองไปที่พระภิกษุหนุ่มนั้นด้วยความศรัทธาและก็พร้อมใจกันยกมือขึ้นสาธุพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมายทั้ง4 คนล้มตัวลงนอนอีกครั้งแล้วทั้ง4 คนก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเชษฐ์เป็นคนสะกิดให้ทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมส่งสัญญาณให้ทุกคนนั้นอยู่ในการเงียบสงบเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาก็พบกับความผิดปกติคือมีกลิ่นสาบสางอย่างรุนแรงมันเป็นกลิ่นสาบสางของเสืออย่างแน่นอนกลิ่นจะชัดบ้างจางบ้างหายไปบ้างตามกระแสลมที่พัดหยุดทุกคนหยิบปืนขึ้นมาเตรียมพร้อมถ้าเกิดเหตุไม่ดีขึ้นปืนทุกกระบอกของ4 หนุ่มจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทันท่วงทีไม่นานทางป่าไม้ทางเหนือก็มีความเคลื่อนไหวมันเป็นความเคลื่อนไหวแบบหยุดเดินถ้าจะฟังให้ดีก็จะเหมือนแมวที่มันจะจับนกแล้วมันจะค่อยๆเคลื่อนหยุดแบบนั้นวิชัยนั้นเขาไม่รู้หรอกว่ามีความเคลื่อนไหวเพราะเขาไม่ใช่พรานแต่พรานทั้ง3นั้นพวกเขารู้ว่ามีความเคลื่อนไหวเข้ามาทางป่านั้นและเป็นความเคลื่อนไหวที่มีจุดประสงค์จุดหมายปลายทางที่พวกเขาอย่างแน่นอนกลิ่นสาบสางที่โชยมาอย่างรุนแรงทำให้พรานทั้ง3รู้ว่าเป็นเสือแน่นอนแต่มันคงจะมีหลายตัวไม่ใช่แค่ตัวเดียวตอนกลางวันที่พวกเขาตามล่าพวกมันนั้นเป็นสมิง2 ตัวที่พวกเขาตามแต่ตอนนี้พรานทั้ง3รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่2 ตัวอย่างแน่นอนต้องมากกว่านั้นกลิ่นสาบสางรุนแรงจนแทบจะสำลักออกมาเพราะว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ใต้ลมพอดีซึ่งก็ถือว่าพวกเขาโชคดีเพราะว่าถ้าอยู่เหนือลมพวกเขาอาจจะไม่ได้กลิ่นสาบนี้ก็เป็นได้แล้วทางป่าเหนือนั้นก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งของคนวิ่งมาอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงที่ร้องขึ้นอย่างกระหืดกระหอบช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเสียงวิ่งนั้นวิ่งเข้ามาทางที่4 หนุ่มนั้นพักหลับนอนอยู่แล้วเงาตะคุ่มของหญิงสาวนั้นก็เริ่มเห็นชัดขึ้นเพราะวิ่งเข้ามาในรัศมีกองไฟกองใหญ่ที่ก่อไว้ภาพที่ทุกคนเห็นคือ
หญิงชาวป่าในชุดเสื้อคอกระเช้าแขนกระบอกสีเทามนผ้าถุงสีน้ำเงินเข้มผมยาวกำลังจะวิ่งเข้ามาหาพวกเขาเชษฐ์ก็ร้องตะโกนออกไปด้วยเสียงดังว่าหยุดถ้าวิ่งเข้ามาพวกข้ายิงไส้แตกแน่ๆเมื่อเชษฐ์พูดจบหญิงสาวนางนั้นก็หยุดยืนแน่นิ่งตัวสั่นสะท้านเหมือนหวาดกลัวเต็มที่ช่วยฉันด้วยจ้าพี่ชายช่วยฉันด้วยเธอพูดขึ้นอีกเสือแบบพวกมึงนี่ไม่มีมุกที่จะหลอกคนแล้วเหรอจึงได้ใช้แต่มุกแบบเก่าๆเดิมๆเชษฐ์พูดขึ้นทุกคนจ้องปืนไปที่หญิงสาวนั้นหมายว่าถ้าหญิงสาวกลายร่างเป็นเสือกระโจนเข้ามาหาพวกเขาก็ต้องเจอปืนทั้ง4กระบอกนี้ไม่ตายก็จุกไปหลายหน้าที่เหมือนกันฉันเป็นคนจ้าฉันเป็นคนช่วยฉันด้วยหญิงสาวพูดขึ้นละล่ำละลักด้วยความหวาดกลัววิชัยกระซิบกับเพื่อนพราน3 คนของเขาว่าทำไมมันตีบทแตกแบบนี้วะสมิงมันมีวิวัฒนาการหลอกคนได้แนบเนียนแบบนี้เลยเหรอ4 หนุ่มจ้องมองพร้อมเล็งปืนไปที่หญิงสาวนั้นอย่างเตรียมพร้อมกลิ่นสาบสางเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆชายป่าด้านที่หญิงสาวเดินมานั้นมีเสียงคำรามดังก้องขึ้นโฮฮ่าแล้วก็มีร่างของเสือใหญ่เดินลากหางออกมาอย่างไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดหญิงสาวหันไปมองทางเสือตัวนั้นแล้วเธอก็ค่อยๆเดินเข้าหากองไฟกองใหญ่นั้นเหมือนหวังว่าจะเอากองไฟกองใหญ่นั้นเป็นที่พึ่งของเธอหญิงสาวคว้าหมับเข้าไปหยิบเอาฟืนติดไฟท่อนหนึ่งที่มีไฟลุกโชติช่วงติดมือขึ้นมาถือไว้แล้วก็หันหน้าถือไม้ติดไฟจ้องหน้าไปทางเสือใหญ่ที่เดินลากหางเข้ามาทั้ง4 หนุ่มนั้นมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดรู้ได้ทันทีว่าหญิงสาวนางนี้เป็นคนอย่างแน่นอนเพราะไม่มีเสือตัวไหนแม้แต่เสือสมิงมันก็กลัวไฟมันจะไม่กล้าเข้ามาถือฟืนติดไฟติดมือไว้เป็นอาวุธแบบนี้อย่างแน่นอนเสือใหญ่ตัวนั้นเดินลากหางเข้ามาเชษฐ์ก็พูดขึ้นว่าสลับกันยิงพร้อมพูดปืนในมือของเขาก็ระเบิดกัมปนาตขึ้นมาทันทีเสือใหญ่ที่เดินลากหางเข้ามาแบบไม่เกรงกลัวสิ่งใดนั้นก็ร้องโห่กระเด็นไปตามแรงปะทะของปืนนั้นไปตกอยู่ชายป่าเชษฐ์รีบบรรจุกระสุนใหม่อย่างรวดเร็วต่อให้ไม่ตายมึงก็ต้องจุกเหรอวะเชษฐ์กัดฟันพูดลอดไล่ฟันออกมาไม่นานในเสือใหญ่ที่โดนปืนไปนอนจุกอยู่นั้นมันก็ลุกขึ้นมาอีกเหมือนว่าปืนทำอะไรมันไม่ได้เลยมันร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธเกลี้ยวโกรธาเมื่อเสียงคำรามของมันจบสิ้นลงในป่าทางเดียวกันก็มีเสียงคำรามก้องออกมาอีกสะท้อนป่าดังสนั่นเสียงคำรามที่คำรามออกมาจากป่าตอนนี้นั้นไม่ต้องให้เป็นพรานก็รู้ว่าเป็นเสียงของเสือไม่ต่ำกว่า 3-4 ตัวเป็นแน่ทั้ง4 หนุ่มหนาวสะท้านขึ้นมาทันทีเพราะถ้าเสือ 4-5 ตัวแถมไม่ใช่เสือธรรมดาถ้าพวกมันจู่โจมเข้ามาพร้อมกันก็เตรียมตัวเป็นอาหารอันโอชะของพวกมันได้เลยแบบไม่ต้องสงสัยไม่นานกองทัพเสือตัวที่เดินออกมาสมทบกับเสือใหญ่ตัวแรกก็ค่อยๆโผล่เดินคำรามเรียงหน้าเข้ามาหาทั้ง4 หนุ่มอย่างไม่สะทกสะท้านใดๆพวกมันมาหยุดยืนอยู่ห่างออกไปสัก20 วาแล้วที่ชายป่าด้านเดิมก็มีเสียงคำรามก้องของเสืออีกตัวพร้อมกับมีเงาเคลื่อนไหวของเสือใหญ่เดินออกมาจากชายป่าเข้ามาสมทบกับพรรคพวกของมันแต่เสือที่กำลังเดินออกมาจากป่าตัวนี้ที่หลังของมันมีร่างของหญิงสาวอรชรนั่งอยู่บนหลังของมันเจ้าหล่อนผมยาวสยายเมื่อเข้ามาใกล้ๆเธอก็หัวเราะออกมาอย่างเยือกเย็นมันหนาวสะท้านเข้าไปถึงขั้วหัวใจของคนที่ได้ยินถ้าอยู่คนเดียวกลางป่าแล้วได้ยินเสียงหัวเราะนี้รับรองขวัญกระเจิดกระเจิงถึงขั้นเป็นไข้หัวโกรนเป็นแน่แท้อีกลอยวิชัยนายบ้านหนุ่มอุทานออกมาใช่แล้วครับคนที่นั่งอยู่บนหลังเสือนั่นคืออีกลอยนั่นเองเสือ5 ตัวยืนจังกล้า
ส่งเสียงคำรามห้าวหึ่มอย่างน่าเกรงกลัวปืน4 กระบอกจ้องไปที่เสือใหญ่5 ตัวเอาไงดีปืนเรา4 กระบอกเสือ5 ตัวเราตายแน่ๆถ้ามันจู่โจมพร้อมกันวิชัยพูดขึ้นวิชัยยังพูดไม่จบเลยเสือใหญ่ตัวหนึ่งก็กระโจนเข้าหาทั้ง4 หนุ่มอย่างรวดเร็วปืนของทันก็ระเบิดขึ้นสะท้อนก้องป่าเสือใหญ่ตัวนั้นกระเด็นออกไปตามแรงปืนแต่มันก็ลุกขึ้นมาจ้องมองด้วยความอาฆาตคำรามสะท้อนก้องป่าเดินมารวมกลุ่มอยู่กับพรรคพวกของมันอีกตอนนี้เสือทั้ง5 ตัวนั้นเริ่มเดินลากหางย่าง3 ขุมเข้าหาชายหนุ่มทั้ง4 คนอย่างประสงค์ร้ายตายแน่ๆเด่นเอ่ยขึ้นกับเพื่อนตัวไหนเข้ามายิงแล้วมันจุกระสุนเร็วๆถ้ากระสุนไม่หมดเราก็ยังมีชีวิตอยู่เชษฐ์พูดขึ้นทุกคนจ้องหน้าเชษฐ์แล้วพยักหน้าให้อย่างใจนักสู้แล้วสิ่งที่ทั้ง4 คนคิดไว้ก็เกิดขึ้นเสือทั้ง5 ตัวเริ่มกระโจนเข้าจู่โจมพวกเขาทั้ง4ยกเว้นเสือที่มีกลอยนั่งอยู่มันยืนนิ่งคำรามก้องไม่ได้เข้าจู่โจมการจู่โจมของเสือใหญ่ทั้ง4ทำให้วิชัยและพรานทั้ง3ยิงสกัดจนบรรจุกระสุนไม่ทันในที่สุดเสือใหญ่4 ตัวที่กระสุนทำอะไรไม่ได้ก็ใช้เท้าตะปบทั้ง4 หนุ่มไว้คนละตัวส่งเสียงคำรามลั่นป่าแล้วอ้าปากหมายจะกัดคอหอยทั้ง4 คนให้สิ้นใจตายหยุดก่อนโยมหยุดก่อนเสียงของพระหนุ่มดังขึ้นก่อนที่เสือใหญ่ทั้ง4จะกัดลงไปที่คอหอยของทั้ง4 หนุ่มเสือใหญ่ชะงักส่งเสียงคำรามก้องจ้องมองไปทางพระธุดงค์หนุ่มนั้นหยุดเถอะโยมยิ่งสังหารคนมากยิ่งบาปมากหยุดได้ไหมเสือโคร่งทั้ง5ส่งเสียงคำรามก้องไปทั่วป่าเสือใหญ่ตัวหนึ่งที่กำลังเหยียบอกของวิชัยนายบ้านหนุ่มอยู่มันผงะออกกระโจนเข้าหาพระธุดงค์หนุ่มด้วยอาการที่เกลี้ยวกล่อมหมายชีวิตแต่เมื่อมันกระโจนเข้ามาใกล้ถึงตัวพระหนุ่มร่างกายของมันก็ผงะหงายลอยห่างออกไปจากตัวของพระหนุ่ม4-5 วาหล่นตุ๊บลงพื้นเสียงดังสนั่นแสงสีเหลืองที่อยู่รอบๆตัวของพระหนุ่มนั้นมันคืออะไรเสือทุกตัวตอนนี้ถอยหลังออกไปรวมกันตัวสั่นสะท้านคำรามในลำคอเบาๆอาการเหมือนแมวตกใจกลัวหางตกคอย่นคำรามในลำคอเบาๆแล้วแสงสีเหลืองนวลรอบๆตัวของพระภิกษุหนุ่มก็เรืองรองสว่างจ้าขึ้นสว่างจ้าขึ้นทั้ง4 คนมองเห็นเสือทั้ง5กลายร่างเป็นมนุษย์เป็นผู้ชายทุกคนรวมทั้งหญิงสาวหรือกลอยนั่งคุกเข่าลงก้มกราบพระหนุ่มไม่นานพวกเขาก็อันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาทั้ง4 คนเลยแล้วความรู้สึกของทั้ง4 หนุ่มก็ดับวูบลงไปเหมือนไฟโดนปิดสวิตช์เช้าแล้วเชษฐ์ตื่นขึ้นมาก่อนเพื่อนเขารีบลุกปลุกนายบ้านและเพื่อนๆให้ตื่นขึ้นมาเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่พวกเขาทำคือมองไปทางที่ปักกรดของพระภิกษุและทางกองไฟที่มีหญิงสาววิ่งมาขอความช่วยเหลือเมื่อคืนพวกเขาเห็นกรดยังปักอยู่ที่เดิมและเห็นหญิงสาวนางหนึ่งนอนสลบอยู่ข้างๆกองไฟนั้นทั้งหมดมองหน้ากันเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลหญิงสาวจนฟื้นขึ้นมารู้ว่าเธอชื่อดาวหน้าตาสะสวยหุ่นทรงอรชรดาวบอกว่าเธอเป็นคนอยู่หมู่บ้านห่างไกลจากที่นี่มากๆถูกเสือสมิง5 ตัวนั้นจับตัวมาเมื่อ5 ปีก่อนเพื่อให้เธอล่อคนล่อเหยื่อให้เจียดตายเจียนตายมาก็หลายครั้งพ่อแม่ก็ตายไปเพราะเสือสมิง5 ตัวนั้นเราทำภัตตาหารถวายพระกันเถอะเชษฐ์พูดขึ้นแล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกันออกไปหาน้ำหาผลไม้ส่วนเชษฐ์กับวิชัยก่อไฟดาวก็หุงข้าวเอาเนื้อแห้งออกมาย่างปิ้งและทำแกงป่าเนื้อรมควันไม่นานทุกอย่างก็พร้อมเมื่อเพื่อนๆกลับมาพร้อมกับผลไม้น้ำและผักป่าทั้ง4 หนุ่ม1 สาวเตรียมของที่จะถวายให้กับพระหนุ่มในตอนเช้า
มานั่งคุกเข่าหน้ากรดของท่านวิชัยก็พูดขึ้นว่าพวกเราเตรียมภัตตาหารมาถวายพระคุณเจ้าขอรับแล้วกรดก็ถูกเปิดออกพระภิกษุหนุ่มลุกขึ้นเก็บกรดมัดไว้อย่างเรียบร้อยท่านตื่นขึ้นเดินจงกรมตั้งแต่ตี 5แล้วเมื่อเดินจงกรมเสร็จท่านก็ไปที่ลำธารล้างหน้าล้างตาก่อนที่จะเข้าไปทำสมาธิในกรดต่อท่านถือบาตรแบบสะพายเตรียมพร้อมเหมือนพระป่าที่จะออกไปรับบิณฑบาตเมื่อทั้ง4หนุ่ม1สาวเห็นเช่นนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าท่านจะให้พวกตนตักบาตรทั้ง4ออกไปยืนเรียงแถวถือของที่ทำไว้เตรียมใส่บาตรท่านไม่นานการตักบาตรพระธุดงค์หนุ่มผู้มีฤทธิ์อภิญญาก็เสร็จสิ้นลงก่อนฉันทั้ง4หนุ่มก็ได้รับพรจากท่านพูดกับพรานทั้ง3คนคือเชษฐ์เด่นและทันว่าการเป็นพรานล่าสัตว์เป็นอาชีพที่เป็นบาปมากเพราะล่าเอาชีวิตของคนอื่นมาเป็นของตนถ้าเลิกได้ก็ควรเลิกหรือถ้าไม่ได้ก็ต้องลดต้องละส่วนดาวนั้นมีวาสนาที่จะต้องอยู่ที่นี่สุดแท้ว่าจะมีวาสนากับใครทั้ง3พรานก้มลงกราบท่านและรับปากว่าจะหากินแค่ปากแค่ท้องเท่านั้นถ้าไม่จำเป็นหรือมีทางทำมาหากินใหม่พวกเขาก็จะทำพระภิกษุหนุ่มเล่าเรื่องของเสือสมิงทั้ง5ให้ทุกคนฟังพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องตามล่าแล้วพวกเขาไปตามทางของพวกเขาแล้วให้ทุกคนกลับเข้าหมู่บ้านและให้ทำบุญทำสังฆทานอุทิศให้กับเสือสมิงทั้ง5ด้วยเพราะจริงๆแล้วที่พวกเขาเป็นเสือสมิงนั้นเพราะความเครียดแค้นชิงชังกับคนที่รังแกทำร้ายพวกเขาก่อนตายกลอยถูกโจรป่าจับมาข่มเหงก่อนตายมีจิตอาฆาตรุนแรงตายได้ไม่ข้ามคืนเธอก็เข้าสิงเสือกลายเป็นเสือสมิงฆ่าโจรป่าเหล่านั้นตายจนหมดก๊กเสืออีก4ตัวถูกนายพรานฆ่าตายอย่างโหดร้ายทารุณพวกเขามีจิตเครียดแค้นพยาบาทกลายเป็นเสือผีเสือสมิงตามล้างตามล่าคนที่มีกรรมเกี่ยวข้องกับพวกเขามาหลายร้อยปีแล้วทั้งหมดรับคำก้มกราบพระหนุ่มล่ำลากลับเข้าหมู่บ้านพระหนุ่มให้พรทั้ง5คนและให้หมั่นทำความดีอย่าได้ประมาทเด็ดขาดทั้ง4ก้มกราบลาพระหนุ่มอีกครั้งพอเงยหน้าขึ้นมาเพื่อจะกล่าวคำล่ำลาทุกคนก็ต้องตกใจและประหลาดใจเพราะว่าตอนนี้ไม่มีกรดของพระหนุ่มมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่ข้างหน้าทั้งหมดมองหน้ากันแล้วก็ยกมือขึ้นพนมกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันเมื่อกลับเข้าหมู่บ้านได้ไม่นานก็มีข่าวดีคือวิชัยนายบ้านได้แต่งงานกับน้องดาวสาวที่มากับสมิงนางนั้นอยู่ด้วยกันเรื่อยมามีลูกมีหลานถึง7คนครอบครัวของวิชัยสอนสั่งให้ลูกหลานหมั่นทำความดีอย่าได้ประมาทกับการดำรงชีวิตเด็ดขาดส่วน3พรานนั้นหักเหชีวิตของตนไปอย่างสิ้นเชิงคือเมื่อพ่อแม่ของพวกเขาเสียชีวิตลงในเวลาไล่เลี่ยกันทั้ง3พรานก็ชวนกันออกบวชแล้วก็ธุดงค์หายไปในป่าใหญ่นั้นเป็นเวลาเนิ่นนานที่หมู่บ้านหุบหมาหอน15 ปีต่อมาขณะที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่ถนนกลางหมู่บ้านในตอนเช้าๆของวันหนึ่งก็มีเสียงของเด็กชายคนหนึ่งร้องตะโกนขึ้นว่าพระมาพระมาเมื่อชาวบ้านเห็นก็ดีใจรีบเตรียมข้าวของมาตักบาตรกันเพราะหมู่บ้านหุบหมาหอนไม่มีพระมาบิณฑบาตนานหลายปีอีกอย่างที่วัดประจำหมู่บ้านก็ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนานหลาย10 ปีแล้วพระที่มาเป็นพระหนุ่มใหญ่3 รูปเมื่อเดินเข้ามาใกล้ชาวบ้านก็จำได้ว่านั่นคือพระเชษฐ์พระเด่นพระทันดาวและวิชัยนั้นดีใจจนออกนอกหน้าเพราะทั้งสองไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอสหายเก่าอีกชาวบ้านนิมนต์ให้พระทั้ง3 รูปอยู่จำพรรษาที่วัดประจำหมู่บ้านท่านทั้ง3ก็รับนิมนต์จำพรรษาอยู่ที่วัดแต่พอออกพรรษาท่านก็จาริกธุดงค์เข้าป่าหายไปอีกชาวบ้าน
ก็ได้แต่รอคอยว่าพรรษาหน้าท่านจะกลับมาจำพรรษาที่หุบหมาหอนอีกครั้ง คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆ สนุกหลอนมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ให้กำลังใจช่องไทยสารแน่กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ